มาถึงที่เทท่านผู้ชมมาไล่บี้กันมาแบบนี้ครับทำเที่ยวทำรอบทำเวลาต้อนรับนะฮะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกันนิกาทรัคบายทินเทอร์บัณฑิตเอาดันลูกพี่อุ้ยถอยอัดขึ้นไปเทครับแหม ถ้าไม่มีแมคโครรับให้นี่น่าจะยากอยู่ครับอ้าวทีมงานบอกว่าชิวๆครับแบบนี้โหดกว่านี้หนักกว่านี้ลุยกันมาหมดแล้วเดี๋ยวไปดูอุ้ยพี่หลวงเราเอาเลยสิโอ้ดุเลยแม่เข้าผิดลายครับขอลายใหม่โอ้ฝั่งนู้นครับไม่มีปีกก็บินได้ไปให้สุดครับแหมยังอย่าเพิ่งไหลเอาแค่นี้โอ้ไม่สุดครับสุดใจก่อนไปดูร็อกเราโอ้เข้าสุดเลยที่ร็อกมีซานี่ครับคอยรับดินให้ยกหายเลยกองดินมหึมาเลยครับนี่มีแลนดิ้งเบาๆครับมาสุดท้ายยังเดี๋ยวมี24มาอยู่27เขาบอกว่าเด็ดกับ3ยี่โอ้สุดเหมือนกันครับ
คันสุดท้ายครับ26ไปแล้วสาวแจกตัวเรายืนยันว่าเป็นคันสุดท้ายแน่นอนเรียบร้อยครับในคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายได้เวลาพักเที่ยงพอดีนะฮะทำงานที่สนามบินนะครับเข้าเป็นเวลาพักเป็นเวลาแล้วก็ออกเป็นเวลาด้วยครับที่สำคัญเครื่องบินมานี่ต้องจอดนะ